โอเคครับมาถึงข้อ 11 นะครับข้อ 11เขาบอกจงหาน้ำหนักมากที่สุดของกระถางดอกไม้ที่สามารถรับได้โดยให้เงื่อนไขมาว่า AB AC ต้องไม่เกิน50 ปอนด์เชือกมันรับได้แม็กสุดคือ50 ปอนด์นะครับข้อนี้ก็ขั้นตอนก็ตามปกติเลยนะครับเริ่มต้นก็เขียน Free Body Diagram เขาให้สัดส่วนด้านมาหมดแล้วนะครับอันนี้ TB แล้วกันนะครับแล้วก็มี TC นะครับแบบนี้แล้วก็มี W ที่เราอยากได้นะครับเราอยากได้ W เท่ากับกี่ปอนด์นะเขาให้อัตราส่วนด้านมา3 4 5มุมนี้30โอเคเนาะจากนั้นอาจารย์ก็แตกแรงนะครับแตกแรงเข้าแกนแตกเลยนะครับ TC ไซน์30 TC คอส30ลบออกแตกแล้วก็ลบออกนะครับมี TB อันนี้3 ส่วน 5แล้วก็4 ส่วน 5นะTB 4 ส่วน 5ตามนี้นะครับประมาณอย่างนี้หลังจากนั้นก็สมการซิกมา fx ซิกมา fy นะเอาใกล้ๆแล้วกันซิกมา fx เท่ากับ0มีอะไรบ้างก็มี tc ไซน์30จริงๆมันบาลานซ์กันพอดีเนาะลบ tc 3 ส่วน 5เท่ากับ0อาจารย์ย้ายtb นะครับ tb อาจารย์ย้ายเลยนะครับ tc จะเท่ากับ3 ส่วนด้วย5ไซน์30 tb tc เท่ากับเท่าไหร่กดเครื่องคิดเลขนะครับ3หารด้วย5ไซน์30 1.2 tb ถ้าเราเห็นคอนดิชันแบบนี้นะมันหมายความว่ายังไงหมายความว่า tc เนี่ยมันจะมากกว่า tb เสมอยกตัวอย่างเช่นนะถ้าเกิดเราให้ tb เท่ากับ1นะครับ tc เราแทนลงไปตรงนี้นะครับ tb เท่ากับ1 tc มันก็จะมีค่าเท่ากับ 1.2 ซึ่งยังไง tc ก็จะมีค่ามากกว่า tb เสมอเราก็เขียนว่า tc มากกว่า tb นะครับแบบนี้ tb มันจะมากกว่า tc จะมากกว่า tb เสมอเพราะฉะนั้นตัวที่มันเป็นตัวกำหนดของข้อนี้คือ50 ปอนด์เนี่ยรับได้50 ปอนด์มันก็คือ tc นะครับเราทำต่อนะคราวนี้อาจารย์ใช้สมการซิกมา fy เท่ากับ0ทิศทางขึ้นเป็นบวกมีอะไรบ้างขอย้ายตัวนี้ก่อนมี tb 4 ส่วน 5 บวก tc cos 30แล้วก็ลบ w เท่ากับ0นะครับถ้าแบบนี้นะถ้าเรารู้แบบนี้นะครับถ้าเรารู้แบบนี้ว่า tc มากกว่า tb เสมอหมายความว่าเราสามารถแทน tc ด้วยจากสมการที่1แล้วกันอันนี้สมการที่2นะครับจากสมการที่1เราก็แทน tc ด้วย50 ปอนด์นะครับแทน
TC เท่ากับ50ปอนด์เพราะฉะนั้น TB เราจะเท่ากับเท่าไหร่ TB เราก็จะเท่ากับ50หารด้วย 1.2 นะครับเท่ากับ 41.67 ปอนด์นะครับเราอยากได้ W เราก็เอา2ตัวนี้นะครับกับ TB ที่เราทราบค่าว่าเท่ากับเท่านี้เอามาแทนในนี้ปึ๊บนะครับแทนเข้าไปTB เราก็ได้เท่ากับ 41.67 คูณ 4 ส่วน 5 บวกด้วย50 คอส 30 อาจารย์ย้าย W มาฝั่งนี้มันก็จะเท่ากับ W นะครับเพราะฉะนั้น W เท่ากับเท่าไหร่ 41.67 คูณ 4 หาร 5 บวกด้วย 50 คอส 30 W เราได้ 76.64 นะครับปอนด์จบแล้วนะครับนี่คือคำตอบคือมากที่สุดน้ำหนักมากที่สุดก็คือ W น้ำหนักมากที่สุดนะตัวนี้นะครับ W ของเราจะเท่ากับ76.6 ปอนด์ซึ่งจะทำให้เกิดน้ำหนักเกิดแรงที่ TC ตัวนี้เท่ากับ50 ปอนด์แล้วก็จะเกิดให้เกิดแรงตรงนี้ 41.67 ถ้ามันเยอะ W เยอะมากกว่านี้ไอตัว50 ปอนด์นี้มันก็จะเยอะขึ้นมันก็จะขาดนะครับไม่ได้เชือก BA มันไม่ขาดแต่ว่าตัว AC มันจะขาดก่อนนะครับข้อนี้ก็ประมาณนี้ครับ